สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับต่อกันในคลิปครับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปกู้อีแตนก่อนครับลื่นไหมลื่นหรือจมมันจมเข้าล้อเก่าพอดีน่ะอ๋อครับถ้ามันไม่โดนล้อตัวนั้นก็ไม่เป็นไรมันก็มาด้วยเนาะ40 คันแรงครับมันลื่นครับไปคิดนิดนึงก็ไปเลยครับหล่นหมดแล้วครับลงมาใส่อย่างดีครับผมเดี๋ยวมากู้ของเราต่อครับได้จุ่มเลยเฮ้ยini siap-siap ini kau tu lihat tu kena boleh kau nak sor dulu4018ครับอันนี้ก็จะย้อนแสงนิดหนึ่งนะchừng đấy nhé
มัตินี่เตลิพาเลยนะบ้านคันนึงล่างไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวมาดู2 คันครับหลุดครับระบบปันต่อระบบเลยไปหมดทำไมเราต่อหลุดครับมาลุ้นกันครับไม่ได้จับแล้วครับขึ้นเรียบร้อยครับครับเลยถึงนี่สีดำแกนี่สีดำจะโล่งค่ะกำลังเจอนะบอดเขาได้ยังไงเลยทำงานใช้บริการใหม่อย่างนี้เนี่ยโอเคครับขึ้นเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวมาดูการทำงานของแม็กซี่124ครับ
ประมาณนี้แหละครับ2 งาน 3 งาน1 ไร่ อีกคันก็ยังไม่ได้ลงงานครับคูโบต้าแต่เกมยังเกี่ยวข้าวไม่เสร็จครับเดี๋ยวผมจะใส่เกียร์2 รอบ 550
ได้ไม่กี่ก้อนหรอกครับเนี่ยแหละครับวันละ1,000 ก้อนเอามาจากไหนครับเครื่องไม่มีปัญหานะครับวันละ500นี่ยากครับโอเคครับคลิปนี้ก็บายแค่นี้ครับก็สำหรับมือใหม่นะครับผมก็มือใหม่ครับแต่ที่ที่แล้วก็คูบูต้าก็ชุดมัดก็คนละอย่างกับเมสซี่นะครับชุดมัดไม่เหมือนกันก็ไม่มีอะไรมากครับแค่นี้ก็วันละ300-400 ก้อนครับก็ได้ครับน้ำมันเพลงเชือกเพลงครับแต่ว่าค่าแรงเท่าเดิมคลิปนี้ก็บายแค่นี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ